หนึ่งในนั้นก็เป็นเจเล่บิวตี้ ยืนยันดิฉันเห็นเจเล่ของจริง ใช่ก็เลยแบบดีใจมากที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเป็นของที่เราชอบกินค่ะ ทานอยู่แล้วทานบ่อยทานเป็นประจำอยู่แล้วด้วย ค่ะใช่ ใช่ไหมคะแล้วก็ออมล่ะคะ ก็ดีใจค่ะดีใจมากเพราะว่าเอาตั้งแต่จำความได้เลยนะกันนะหนูจำความได้เลยเนี่ยคือตอนประมาณม.2อ่ะมันเป็นช่วงที่เจเล่บิวตี้อ่ะฮิตสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือสิ่งที่กินทุกเช้าเย็นอ่ะมันอยู่ท้องอ่ะ ทุกเช้าเย็นตอนเด็กๆชอบกินแทนขนมแทนข้าวอ่ะก็กินเจเล่อันนี้เป็นความทรงจำแรกเกี่ยวกับเจเล่แล้วก็ปัจจุบันได้มาเป็นพรีเซนเตอร์มันก็เป็น